คือในยุคที่เส้นแบ่งมันยังชัดเจนภาพจำของคำว่าฟริเกตกับเรือพิฆาตในอดีตมันต่างกันยังไงคะถ้าเราย้อนไปดูบริบททางประวัติศาสตร์จะเห็นชัดเลยครับคือในยุคสงครามโลกครั้งที่2ไปจนถึงช่วงสงครามเย็นเนี่ยฟริเกตถูกนิยามให้เป็นเรือคุ้มกันโดยกำเนิดครับเรือคุ้มกันหมายถึงเน้นป้องกันเหรอคะใช่ครับภารกิจหลักคือสงครามปราบเรือดำน้ำคอยเดินเรือขนาบข้างไปกับกองเรือสินค้าหรือกองเรือบรรทุกเครื่องบินทำหน้าที่เหมือนสุนัขต้อนแกะนะครับที่คอยดมกลิ่นหาระเบิดใต้น้ำหรือเรือดำน้ำศัตรูรัศมีทำการก็ไม่ได้ไกลมากแล้วเรื่องอาวุธล่ะคะอำนาจการยิงก็มีไว้เพื่อป้องกันตัวหรือโจมตีเป้าหมายใต้น้ำเป็นหลักครับเข้าใจละแล้วเรือพิฆาตหรือ destroyer ล่ะคะส่วนเรือพิฆาตเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเรือรบหนักเลยครับหน้าที่คือเป็นหัวหอกในการรบผิวน้ำเข้าปะทะโดยตรงควบคุมพื้นที่รบวงกว้างโหฟังดูดุดันมากครับมีทั้งอาวุธปล่อยน้ำวิถีต่อต้านเรือรบมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนการยกพลขึ้นบกขนาดมันเลยใหญ่กว่าเกราะหนักกว่าและแพงกว่าฟริเกตหลายเท่าตัวเลยครับเดี๋ยวนะคะถ้าอดีตมันเคยแย่งหน้าที่กันชัดเจนขนาดนั้นการที่ยุคนี้ใครอยากจะตั้งชื่อเรือรบของตัวเองว่าอะไรก็ได้ตามใจชอบมันไม่ทำให้ระบบการประเมินภัยคุกคามรวนไปหมดหรอคะฮะสมมติว่ามีประเทศหนึ่งส่งเรือที่แปะป้ายว่าฟริเกตเข้ามาใกล้เขตน่านน้ำฝ่ายที่ตั้งรับอาจจะคิดว่าแค่เรือคุ้มกันขนาดเล็กทั้งที่จริงๆข้างในซ่อนเขี้ยวเล็บระดับเรือพิฆาตเอาไว้นั่นแหละครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของยุทธศาสตร์ข่าวกรองทางทหารยุคปัจจุบันเลยยังไงคะคือหน่วยข่าวกรองชั้นนำของโลกเนี่ยเขาเลิกประเมินขีดความสามารถศัตรูจากป้ายชื่อหรือเอกสารแถลงข่าวมานานแล้วครับเอาแล้วเขาดูจากอะไรล่ะคะเขาเปลี่ยนไปวิเคราะห์ที่เรียกว่า capability based assessment ครับหรือการประเมินจากขีดความสามารถทางกายภาพที่แท้จริงวัดกันที่ของจริงว่างั้นเถอะใช่ครับไม่ว่าคุณจะตั้งชื่อเรือว่าอะไรถ้าระบบเซ็นเซอร์ของคุณครอบคลุมรัศมี500 กิโลเมตรแถมมีอาวุธปล่อยยิงข้ามทวีปได้โอ้โหฝ่ายตรงข้ามจะจัดชั้นเรือลำนั้นให้อยู่ในหมวดภัยคุกคามระดับสูงทันทีครับความสับสนเรื่องชื่อมันเป็นแค่ภาพลวงตาบนหน้าสื่อแต่ในห้องยุทธการเขาวัดกันที่ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับและตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมากๆค่ะแล้วอะไรคือเทคโนโลยีที่ทำให้มันข้ามเส้นมาได้คะสิ่งที่เอกสารระบุว่าทำให้เส้นแบ่งเลือนหายไปอย่างสมบูรณ์ก็คือการมาถึงของเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ขั้นสูงและระบบอำนวยการรบแบบรวมกันครับฟังดูซับซ้อนจังมันคืออะไรคะเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆคือระบบเรดาร์แบบ Phased Array ครับมันกวาดสัญญาณแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้360องศาเลยโดยไม่ต้องมีจานหมุนๆแบบเมื่อก่อนที่เราเห็นหมุนบนเสากระดงเรือใช่ไหมคะใช่ครับเรดาร์พวกนี้แต่ก่อนมันใหญ่ยักษ์แล้วก็กินไฟมากติดตั้งได้เฉพาะบนเรือพิฆาตลำโตๆเท่านั้นแต่ปัจจุบันวิศวกรรมวัสดุศาสตร์ทำให้เรดาร์พวกนี้เล็กลงเบาลงแต่กำลังส่งสูงขึ้นครับพอนำไปติดตั้งบนเรือขนาดกลางอย่างฟริเกตมันเลยทำให้เรือลำนั้นมีสายตาที่มองเห็นศัตรูได้ไกลพอๆกับเรือพิฆาตเลยครับโหสุดยอดเลยแล้วมันทำอะไรได้อีกคะนอกจากมองเห็นไกลขึ้นมันแชร์ข้อมูลเป้าหมายผ่าน Data Link ให้ทั้งกองเรือได้ด้วยครับกลายเป็นว่าฟริเกตไม่ได้แค่ป้องกันตัวเองแล้วแต่กางร่มป้องกันภัยทางอากาศให้เพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมดเลยคือสิ่งที่คุณกำลังบอกคือเทคโนโลยีมันย่อส่วนลงจนยัดเข้าไปในเรือที่เล็กกว่าได้ทำให้ขีดความสามารถมันทับซ้อนกันถูกต้องครับแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมรัฐบาลหรือกองทัพถึงยังเลือกที่จะเรียกเรือลำยุคพวกนี้ว่าฟริเกตล่ะคะในเมื่อศักยภาพมันคือเรือพิฆาตไปแล้วตั้งชื่อให้ดูน่าเกรงขามไปเลยไม่ดีกว่าหรอคะสิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้ก็คือมันมีมิติทางรัฐศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับยังไงนะคะเรื่องการเมืองเหรอคะใช่ครับพอกองทัพเปลี่ยนไปใช้คำว่าฟริเกตอเนกประสงค์หรือเรือตรวจการไกลฝั่งขั้นสูงโอ้โหชื่อดูซอฟต์ลงทันตาเห็นเลยใช่ไหมครับคำพวกนี้ให้ความรู้สึกเชิงรับเป็นการป้องกันอธิปไตยลาดตระเวนรักษาความมั่นคงซึ่งมันสอดคล้องกันนโยบายการเมืองมากกว่าโอกาสที่งบจะผ่านก็สูงตามไปด้วยครับทั้งที่จริงๆแล้วโครงสร้างข้างในก็คือเรือพิฆาตดีๆนี่เองใช่ครับระบบอำนวยการรบอาวุธนำวิถีสเปคเดียวกันเลยนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเส้นแบ่งทางการทหารมันถึงบิดเบี้ยวไปหมดเพราะมันถูกดัดแปลงด้วยเหตุผลทางการเมืองภายในนั่นเองครับซึ่งตรงนี้แหละที่สงสัยถ้ายุทธศาสตร์ข่าวกรองเขาดูที่ขีดความสามารถแล้วเราลอกป้ายชื่อเรือออกทั้งหมดอะไรคือสิ่งที่จะฟ้องสเปคที่แท้จริงของเรือพวกนี้คะอะไรคือมาตรวัดที่ใช้แบ่งแยกคลาสของเรือในเมื่อ
เรดาร์มันก็ทรงพลังเท่ากันหมดแล้ว มาตรวัดทางกายภาพที่ทรงอิทธิพลที่สุดยุคนี้ และเป็นตัวชี้ขาดอำนาจการทำลายล้างเลย ก็คือสิ่งที่วงการทหารเรียกว่า VLS ครับ VLS หรือท่อยิงแนวดิ่งอะเหรอคะ ใช่ครับผม ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ คือในอดีตเรือรบก็มีปืนใหญ่ มีแท่นยิงจรวดที่หมุนหันไปหาเป้าหมายได้อยู่แล้ว การเปลี่ยนมายิงแนวดิ่งนี่มันสร้างความแตกต่างระดับเปลี่ยนมิติการรบเลยเหรอคะ เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ระบบ VLS หรือ Vertical Launch System เนี่ยคือหัวใจเลย ในอดีตแท่นยิงแบบเอียงต้องใช้มอเตอร์หมุนหาเป้าหมาย เสียเวลาไปหลายวินาที แล้วถ้าเป้าหมายมาพร้อมๆกันหลายทิศทางล่ะคะ นั่นแหละครับจุดบอดสำคัญเลย แต่ VLS คือเซลล์หรือท่อยิงที่ฝังอยู่ใต้ดาดฟ้าเรือ ขีปนาวุธจะถูกยิงพุ่งตรงขึ้นฟ้า แล้วระบบนำวิถีจะบังคับให้มันพลิกตัวหาเป้าหมายเอง โห แปลว่าไม่ต้องรอหมุนแท่นยิงเลย ถูกต้องครับ กลไกนี้ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเลย และที่สำคัญคือมันสามารถยิงขีปนาวุธหลาย10ลูกออกจากท่อแบบพร้อมๆกันได้ในเสี้ยววินาทีครับ สุดยอด เพื่อรับมือกับภัยคุกคามรอบทิศทาง 360 องศาเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับผม แปลว่ายิ่งมีช่องยิงเยอะก็ยิ่งสกัดกั้นจรวดที่มาพร้อมๆกันได้มาก แล้วในเอกสารเขาวัดความต่างของฟริเกตกับเรือพิฆาตด้วยจำนวนช่อง VLS ยังไงคะ ตัวเลขจำนวนเซลล์ VLS เนี่ยแหละครับ คือเส้นแก่งที่ชัดเจนที่สุด โดยทั่วไปเรือคลาสฟริเกตยุคใหม่ จะมีช่องยิงประมาณ 16 ถึง 48 เซลล์ครับ ก็ดูเยอะอยู่นะคะ ครับ ถือว่ามีอำนาจการยิงที่น่าเกรงขามแล้ว แต่พอขยับไปดูเรือระดับเรือพิฆาตชั้นแนวหน้า พวกเขาจะมีช่อง VLS เริ่มต้นที่ 90 เซลล์ ขึ้นไปเลยครับ โห เกือบ100เลยเหรอคะ บางรุ่นทะลุไป 112 หรือ 120 เซลล์ก็มีครับ ความแตกต่างหลัก10กับหลักร้อยนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดนิยามของคำว่า คลังอาวุธลอยน้ำครับ ฟังแบบนี้แล้วขอโยนคำถามท้าทายตรรกะทางทหารนิดนึงนะคะ ได้เลยครับ ถ้าเรือลำหนึ่งมี 48 เซลล์ อีกลำมี 90 เซลล์ ในสมรภูมิจริง จำนวนที่ต่างกันมันสร้างความได้เปรียบถึงขนาดแบ่งคลาสเรือเลยเหรอคะ ม คือขีปนาวุธแค่ 48 ลูก ถ้ายิงแม่นๆ มันก็พอจะละลายกองเรือฝั่งตรงข้าม หรือป้องกันตัวเองได้สบายๆ แล้วใช่ไหมคะ ทำไมต้องแบกไปเป็น100 ลูกให้เรือมันใหญ่และตกเป็นเป้าสายตาเปล่า การมองที่ปริมาณความเสียหายสูงสุด มันก็สมเหตุสมผลครับ แต่ความเหนือชั้นของการมี VLS เกิน 90 เซลล์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องกระสุนเยอะกว่าครับ ๆ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะคะ มันคือความยืดหยุ่นในการทำภารกิจหลายมิติพร้อมกันครับ แหล่งข้อมูลยกภารกิจหลัก 3 ประการขึ้นมาอธิบาย มีอะไรบ้างคะ คือสงครามปราบเรือดำน้ำ สงครามป้องกันภัยทางอากาศ และมิติที่ซับซ้อนที่สุดคือ การยิงสกัดขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ BMD ครับ เริ่มเข้าใจละ ผู้บัญชาการต้องเลือกว่าจะโหลดจรวดล่าเรือดำน้ำกี่ลูก ป้องกันอากาศกี่ลูก ท่านเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งพื้นที่สำหรับภารกิจอื่นก็ไม่เหลือ ใช่เลยครับ ถึงเทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน ก็ทำภารกิจเบ็ดเสร็จพร้อมกันไม่ได้ แล้วถ้าเป็นเรือพิฆาตล่ะคะ เรือพิฆาตที่มี 90 เซลล์ขึ้นไป เขาไม่มีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่เลย พื้นที่มหาศาลทำให้โหลดขีปนาวุธตอบสนองภัยคุกคามได้ทุกรูปแบบเต็มพิกัดครับ แปลว่าทำทุกอย่างพร้อมกันได้เลย ครับ ในการรบจริงที่ยืดเยื้อ เรือพิฆาตสามารถปล่อยจรวดโจมตีฐานทัพบนฝั่งที่ห่างไป1,000 กิโลเมตร ขณะเดียวกันก็ยิงจรวดปราบเรือดำน้ำลงน้ำ โห แล้วเรดาร์ก็ยังล็อกป้ายยิงสกัดขีปนาวุธจากอวกาศได้พร้อมๆกัน นี่คือขีดความสามารถในการควบคุมมิติการรบแบบเบ็ดเสร็จครับ ซึ่งแพลตฟอร์มที่เล็กกว่าประมวลผลแบบมัลติทัสหนักๆแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันขมวดปมให้เห็นเลยนะคะว่า ป้ายชื่อเรือรบยุคนี้ ไม่ว่าจะเรียกว่าฟริเกตหรือเรือพิฆาต มันเป็นแค่เครื่องมือสื่อสารทางการเมือง ครับ หรือแย่กว่านั้น มันอาจจะเป็นกับดักทางความคิดที่ล่อให้ฝ่ายตรงข้ามประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าเป็นความจริง การบอกว่ามันคือกับดักนี่ถูกต้องตามหลักจิตวิทยาการทหารเลยครับ ในสมรภูมิจริง ไม่มีผู้บัญชาการคนไหนตัดสินใจยิงเป้าหมายเพราะชื่อในวิกิพีเดียหรอกครับ จริงด้วยค่ะ เจาะดูหน้าจอเรดาร์ดูว่าเรือลำนั้นตรวจจับเขาได้ไกลแค่ไหน เจาะระบบป้องกันเขาได้ไหม สงครามยุคใหม่ มันคือการปะทะกันของเซ็นเซอร์ พลังงานไฟฟ้า และจำนวนช่อง VLS มากกว่าการเอาขนาดเรือมาเทียบกันแบบอดีตครับ
ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเรือ2คลาสนี้หายไป แต่เรือผิวน้ำก็ยังเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาอิทธิพลทางทะเลที่มหาอำนาจทิ้งไม่ได้